ก็ขอกราบสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับ Sneezing Cough เองนะวันนี้นะเราอยู่กับเกม PUBG Mobile นะฮะขึ้นชื่อว่า Mobile นะแต่เล่นในคอมนะครับผมมาเน็ตเพราะว่าเอาตีนดับฮะเฮ้ยเอาเราตีนดับเอาอะไรวะตีนดับเฮ้ยตีนดับดิอ้าที่หนึ่งมาวะนายอนมาวะกูเองเว้ยกูนาที่หนึ่งยอนเองกูติดคนจริงพอปะล่ะ ไปดิลุยคนจริงเขาลงนี่โถโมโนวาไปดิผมก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะครับก็คือแบบแค่ที่หนึ่งก็อะครับเล่นได้อยู่อะก็แค่ที่หนึ่งอืมอะครับ แบบเอ้ยก็แบบก็เจ็บแต่บอทอะมาสามสอสองหนึ่งไปไล่คิวบอทอะครับโถระดับนี้ เขาบอกให้ลงเฉียงก็ลงเฉียงแล้วก็จะลงเร็วขึ้นลงไหนได้หมดอ่ะไม่เคยกลัวอโนยู่แล้ววาวะจริงโวโนวาทำไมมันแหลกจังวะงงๆโทรแมปใหม่แต่มันก็ไม่ได้ใหม่แล้วนะ มันก็ไม่ได้ใหม่นะเอาจริงฮัลโหล ก็แมปล่าสุดดีกว่าอย่างนี้ล่าสุด โอ้โคตรแหลกวิกเตอร์ว่ะวิกเตอร์ดีวะวิกเตอร์ไปดิแบบนี้มีสุดจำไหมไปโอ้โหโลสวยงาม เออมินิไม่เอาเฮ้ยศูนย์เขียวเหมือนกันตอนนี้ผมไม่เล่นมินิครับหาก่อนทำไมคนแม่งโหควยอุตส่าห์ลงคนอย่างน้อยอ่ะโหลอ้าวเดี๋ยวมีคนน้อยโหลโดดว่าวเออเดี๋ยวมีคนน้อยใช่ไปสุดเขียวเยอะครับโอ้สกาเฮ้ยปืนศูนย์เขียวแบ่งไหมเนี่ย ปืนในตำนานว่ะเราใช้สกาอยู่เหมือนกันไม่ได้สกาสักครั้งหนึ่งไงปกติเจอแต่ M4 เอ้ย M16 เจอทุกปืนอะยกเว้นสกาเก็บจากศพเฮ้ยเดี๋ยวกล้ามองโคตรเยอะเอ้ยเก็บปืนผิดเออเอ้ยก้ามองเยอะจังวะโหโคตรน้อยยอดเพื่อนแล้วแป้งฝั่งนี้แต่ตอนนี้เขาปาสองอ่ะเดี๋ยวเข้าไปยิเขางปาสองแม่นะหายไปก่อนเพื่อนเฮ้ยมีคนเฮ้ยเดี๋ยวทิ้งทำไมเนี่ยมีคนทะลึ่งรู้แล้วเอามาดิส่วนเขียวยอมไหมเนี่ยเอามาสวยมาขอสักตัวเถอะไอ้หนุ่ม63สวยงามก็เจอแล้วทำไมสวยเห็นล่ะไอ้หนุ่มก็มาดิครับงั้นอืมโอ้ โอ้เขาได้อยู่โอ้คูณ4ว่ะเก็บเลยเพื่อนเฮ้ยเดี๋ยวจ้าเข้ามาทำไม4เอาเฮ้ยนี่เอามีอะไรมาเข้าวงมาเข้าวงอ่ะเดินออกมาเฮ้ยมีรถอยู่เดี๋ยวขับเองขับเลยจัดไปไปดิรออะไรดูเตะขับรถครับปิดแต่บีฮะแม่มึงเหรอดิฟเป็นไงโอ้โหเป็นไงยอดสัตว์ไปเถอะไอ้เหี้ยสเต็ปเทพเรียกผมว่า The Dip Master ไอ้สัตว์เลยดอมโดมินิกยังกาบประมาณนั้นอะ Master มาอ้าว เตอร์แม่มึงอ่ะ The Dip Master นึงเอาดูแมปก่อนลองไปนี่เราต้องข้ามสะพานสะพานแม่มึงอ่ะฮัลโหลสะพานล่องหนได้สัตว์ นี่ไปตามถนนเลยอันนี้ดีกว่าโทรว่าเอาโทรว่าไปดิ เป็นไงซิ่งทางนรกไปดิ เฮ้ยเดี๋ยวแมปลง เฮ้ อ่ะ ย ลงอ่ะอยากฟาร์มป่ะโทรว่าในตำนานเหินฟ้าจอด
เดี๋ยวต่อเลยสกากับคูณ4เป็นอะไรที่ลงตัวเอ้ยเหมือนเราเลยสกาคูณสี่ได้เหรอว่าไอ้เฮียสกาคูณ4คนทะลึ่งมีคนทะลึ่งเอาเป็นคนทะลึ่ง ไม่มีศูนย์ในนี้ปะเดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาโอ้โหสกาใส่เด็ด เอา ด เรา อท คือปลอมเรายิงคนเรายิงคนกัน มีกระสุนไอ้นี่ปะกระสุนเท้าปะ อยู่ไหนวะไม่มีอ่ะ กำละเหลืออยู่30 นัดเองเ มันอยู่ไหน ปีดิ ฟะ ปีดิฮ่า มัน ปี ยิง ไม่ กันตร ได้ ง ทางนี้ได้อยู่ ตรงไหน ไม่เห็นคนวะเพื่อนเออ ไอ้ดอบลงหุ้ยออมดูไอ้ดอบดิไหนวะ 300ไปไหม ไปดิรออะไรอะ ลองตายนะ โถระดับนี้แล้วยิงบอทไป มันนึงปั๊มยาวก่อน มีตัวหนึงฝั่งซ้าย เฮ้ย หน้าแล้วใจมันโอ้โหตกใจแม่ ยิงหัวไป มอง ดิ ไปไหนวะเฮ้ย โอ้มินิ กระสุนมินิไม่ใช้ปะ โอ้ฝุ่นเขียวกู เฮ้ยดีมันมีไอ้นี่อะไรวะให้คาให้เราอยู่ สุนเขียวกู เกมเลยเพื่อน เฮ้ยเดี๋ยวใช่คนวะ เสียงเดินค่อนข้างชัดเลยเนี่ยเดิน ไอ้ดอบอยู่ไหนอะเฮ้ยโอ้โห300ใช่ นู่น ปะ อะ ไป ไปดิ เฮ้ยนู่นเอานู่นไม่ไกลหลังเขา พอดูหน้าดูหลังให้เดินแล้วกัน ปั๊มยาวก่อนครับวิ่งมาพี่ตูน วิ่งพี่ตูนวิ่ง Hello motherfucker เอาน้องก่อน มีใครอยู่บอ มันต้องมีคนสัก ไม่มีเหรอวะมาดิ เราลองขึ้นเขาก่อน เดี๋ยวคาสาดหัวแม่ง ปุ๊บขึ้นมาแล้วขึ้นไม่ได้โอ้โหเรียบร้อย เฮ้ยเดี๋ยวมันอยู่หลังเขานี่มันต้องมีคนเล็ง อ้อ วะ มเราขึ้นเขาไม่ได้ ไรแบบนี้แล้ว เอ้าโอ้โหวิ่งขึ้นแม่งละ ไอสัตว์กูบอกเลยกูไม่ใช้ AWM Triple kill! แค่นี้ไอ้เหี้ย ตอนนี้มีเฟิร์สเอ็ด2 อัน เฮ้ยไปไกลๆจากแอร์ดับดีกว่าปะ ไอ้ดอกอันตรายเกินอ้อมเองเก็บของใช่ไหม เก็บแล้วไม่ได้เก็บอะไรเก็บมาแค่กระเป๋าวะใช่กระเป๋าวะไม่ใช่ดิเก็บอะไรมาวะ มันมีปืนอะไรบ้างอะ มี AWM อ่ะใช้ปะ AWM เลยเหรอวะ เออแต่เราไม่ใช้ปะ ก็มาดิเอามา AWM ก็มา จัดไปหนุ่ม เราไม่สไนเปอร์อยู่คูณ4มันเมาส์ไม่เร็ว เออ แต่คูณ6มันโคตรเร็วใช่ไหมถนัด เออ เอาไปบ้านข้างหน้าแบบ เป็นเอง บ้านหน้าคืออะไรวะ บ้านข้างหน้าคือวิลล่าเหรอ ก็มาดิครับวิลล่าอะไรล่ะคูณ4แก้วคูณ4มันใส่กับสกาอีกแล้วเหรอ ก็มาดิครับ โอ้โหสโคบเยอะมาก ตอนนี้ต้องการเป่าเก็บเสียง SR นะครับ วงเป็นใจกูไหมเนี่ย บอกเลยรูขุมขนนะคูณ8แม่งรูขุมขนนะเอาบอลเราหาที่สูงยิงดีกว่าวะ มาก็เจอแล้ว1 ตัว อ๋อขอจากคูณ8ยิง ก็มาดิครับ แตกกูเป็นไง โอ้โหแรงว่ะ แตกอ้าวยังไม่ตายวะ เฮ้ย แตกโอ้ โอ้โหกะจะซ้ำ เอวิแม่งมันว่ะไอ้ออมกูเริ่มเซตเอวิ เอ็มอย่าใช้เยอะไอ้สัตว์กระสุนน่ะโอเคเจอแล้ว1 ตัว ก็ว่าเสียงแม่งมาจากไหนวะอัดหัว1 ดอกโอ้ไม่โดนหัวไม่โดนหัวไอ้สัตว์ไม่โดนหัวสักดอกเลยโอ้กระสุนเขียวมันบอดปะเนี่ย บอดอยู่แล้วแหละอย่างเงี้ย เออ มันเอ้ยอ๋อ เซนยิงบอดครับผมไอ้เหี้ย
มันมีตีหนึ่งมีตีหนึ่งถ้ามันดาวแสดงว่าเหลืออีกคนหนึ่ง ก็มาสิครับออมใส่ชิวยิงบอทเล่นนะฮะก็มาดิครับ เฮ้ยบ้านมันมีเหรอวะบ้าน NW อ่ะ ไหนวะ NW ไม่ดูดิดูปะล่ะแต่ไม่ค่อย ไปเช็ อ ค ยาก ไปเช็ เสี่ ค ยง ก็ไป ว่ะเชื่อกูอยากเข้าวงแล้วอยากไปอยู่กลางวงแล้วเนี่ย เอ้ยเราอยู่กลางๆแบบเกือบกลางได้อยู่ เออ อยู่สการอแป๊บโอเค เหมือนจะมีคนปะวะ โดดเข้าไปแล้วเจอเลดดอท เอ้ยเดี๋ยวกูยืนรออยู่ข้างนอกเนี่ยแหละก็ไปเรื่อยอะครับไอ้หนุ่มฮัลโหลเอามาต้อนรับหน่อยสิ ขา98ว่ะ จะเก็บใช้เหรอมันจะเก็บใช้ไอ้นี่2 อันเลยเหรอ สไนเปอร์2 อัน แต่มีกระสุนเทามาให้ทีดิ คุณแปดไม่รู้คุมขนนะกูบอกเลย ตอนนี้ เจอคนบอกแน่นอน นี่ไง โอ้เดี๋ยวลังเลงด้วย AWM เลยออมเอ้ย ฮ่าฮ่าสกามันสาดเร็วเว้ย AWM มันเปลืองกระสุนผมนะแล้วเขาใช้ตอนแบบ พอแล้ว สำคัญจริง กูถือคารอก่อนไอ้เฮียเกมนี้เอาคามากูยังไม่ได้ยิงสักนัดเลยเนี่ย ๆเฮ้ยเกมนี้สไนเปอร์2 คนเนี่ยเท่เฮ้ยออม ฮะ เราสู้มูลนี้ได้นะบนเนี้ย โอ้โหเท่าวงเป็นใจอะนะเพื่อนดูวงด้วยเพื่อน โอ้ อุ้ยแต่แม่งโคตรสูงเฮ้ยตรงนี้มันได้นะเว้ยถ้าเราอยู่ในวงแม่งจะโคตรโหดอ่ะตรงเนี้ย หัวไป1 ดอก ก็มาดิครับน้อง แต่ ๆไม่กลัวอยู่แล้วอ่ะครับ AKS เอามาเพื่อ อ้าวชิบหาย เอาเข้าวง เอื้อเจ็บโถไอสัตว์กูคิดว่า เข้าวงกันเถอะ ชิบหาย AWM แม่งได้มาแม่งแทบไม่ได้ใช้เลย นั่นดิ เฮ้ยเอาเราอยู่ที่สูงมันเนี่ย ไม่ค่อย สู สู ง ง ปะวะ เท่าไหร่แต่ก็สูงนะ เฮ้ยได้อยู่ออมสูงอยู่ ล อุ้ อง ย ดูข้างหลังดู เฮ้ยสูงอยู่นะสูงอยู่ โอ้ใส่ สูงอ ที่ ยู่ มีคนนั่นสิ มุมนี้ได้นะเอาจริงๆอะแต่ คนวะ แต่เรา คนหนึ่ง หลังระวังหลัง ต้องระวังหลังไว้ด้วยแหละ หลังเอ้ยออมอย่าไปแอร์ดรอปอย่าไป ไอสัตว์โอ้โหแอร์ดรอปโอ้โห มันอยู่ใต้สะพานอ่ะ ใช่โอเคเห็นอีกตัวหนึง เฮ้ยออมไอ้คนเห็นแล้ว ไอ้เชี่ย วิ่งมามึงวิ่งมาต้องโดนสักเม็ดหนึงอ่ะเราอยู่หลังเขาเราได้เปรียบ ใช่ ระวังออมระวัง เดี๋ยวนี้ ปั๊บ เลย พัน ละกันเฮ้ยลงมานี่เลยละกันโอ้โหใครเข้าปาระเบิดควันมาวะ กูปาเอาระวังนะเราใช้ ABL เอ้ย ABM ซุ่มด้านหลังให้ เดี๋ยวเฮ้ยชิบหายละเนทอยู่นอกวงว่ะเฮียละ เอามันอยู่ไหนหมดวะ ไม่รู้มันไหนครับ เราอยู่นอกวงขึ้นเขาเอาขึ้นเขา นั่นดิ นักเรียน โอ้ยมีกอซ่าจะไม่ใช้ว่ะกอซ่า เอาขึ้นเขาเอาเขา กำลังวิ่ง เอา ขึ้นไป ขึ้น อยู่ เขา กอซ่าไม่ใช้อะ เอามันอยู่ไหนกันวะ ที่ไหนไม่รู้เฮียเนี่ยอยู่กลางวงน่ะโอ้วงออกมาทางนี้เน็ตตามมาเลยเน็ต ไม่กลางแล้วเอาตรงเนี้ยไม่กลางแล้ว นั่นดิ ABM มาไม่ได้ทำประโยชน์อะไรเลยนะ เฮ้ยมันก็แรงเลย แต่เรายิงไม่โดนไงประเด็น ถูกชิบหายละโคตรโล่ง โหโล่งเกินเอาอยู่ด้านล่าง อยู่ข้างล่าง ไม่ แอร์ดรอป ไม่ เหรอแอร์ดรอปเหรอ เรียบร้อย เฮ้ยสวย กินไก่ไปดิครับ AWM มาทำไมไม่ได้ใช้เลย โอ้ไก่วิเชียนไหวะไอ้เฮีย กินไก่ ไก่วิเชียนย่านรัชดา ตาแรกก็ที่ 1แล้วครับ